วัสดีค่ะวันนี้ก็มาพบกับนกวิชุรดาการ์เด้นอีกแล้วนะคะวันนี้นกจะพาเพื่อนๆมารู้จักกับแคคตัส50 สายพันธุ์นะคะเป็นรูปที่นกนำมาจากงานต้นไม้หน้าสตาร์ไอทีจังหวัดระยองที่ผ่านมานะคะไม่กี่วันนี้เองค่ะอันนี้เป็นคลิปเพิ่มเติมค่ะอันนี้คือหางกระรอกนะคะดอกหาดูยากนะคะอันนี้เป็นยิมมอนค่ะแคคตัสยิมมอนไม้พิการนะคะจริงๆแล้วแต่ก็ราคาแพงมากกว่าไม้ปกติอันนี้เป็นคลิตหรือว่าหงอนค่ะเป็นไม้พิการเช่นกันค่ะแต่ราคาจะแพงกว่าไม้ปกตินะคะอันนี้ไม่ใช่คลิตนะคะแต่เป็นแมมคอมเพสซ่าโยกังค่ะไม่ใช่คลิตนะคะอันนี้เป็นแมมตัวหนึ่งส่วนอันนี้เป็นแมมคามิเน่ค่ะมี2ตัวก็จะแพงกว่าแบบธรรมดานะคะเพราะว่าสีหนามของเขาก็จะแปลกตากว่าแล้วก็ความสวยของหนามนะคะก็จะแปลกตากว่าคามิเน่ธรรมดาค่ะสีแดงสีเหลืองนะคะก็เป็นไม้ตัดทำฟอร์มกอนะคะอยากได้ฟอร์มกอก็ต้องตัดนิดนึงอันนี้เป็นแมมคามิเน่ตัวธรรมดาค่ะอันนี้ธรรมดาดอกก็ยังสวยนะคะจริงๆอันนี้ยังไม่เห็นดอกแต่ก็สวยอยู่นะอันนี้เป็นซันโคริบูเทียค่ะไม้กราฟนะคะอยู่บนตอกราฟก็โตเร็วนะคะเพราะว่าเป็นไม้โตช้าเนาะอันนี้เป็นแอสโตไฟตัมแอสทีเรียค่ะสโนก็คือมีจุดขาวคลุมทั้งหัวนะคะอันนี้อยู่บนตอบลูค่ะก็สวยเหมือนกันสวยคนละแบบค่ะมีหน่อแล้วด้วยแอสทีเรียสโนอันนี้โคเปียโปค่ะบวกดอกนะคะดอกมาแล้วเป็นไม้ขึ้นตอเหมือนกันนะคะส่วนอันนี้เป็นตอกราฟตะบองเพชรหรือว่าคอนโดนางฟ้าหนามโหดนะคะก็กราฟได้หัวกราฟเป็นโรบิเวียค่ะหนามออกมาก็จะเป็นหนามเหมือนหนามตอกราฟค่ะตรงๆแต่ก็จะโตไวออกให้ดอกได้ไวค่ะนี้ส่วนอันนี้เป็นรีบูเทียค่ะรีบูเทียอันนี้เป็นเอสโคบาเรียมินิมาค่ะน่ารักตะมุตะมินะส่วนอันนี้เป็นแมมมิราเลียฮัมโบสทีไอนะคะเป็นแมมลูกกอล์ฟนะเป็นแมมลูกกอล์ฟค่ะแต่เป็นฮัมโบทีไอค่ะน่ารักเชียวนะว่านี่ก็เป็นแมมลูกกอล์ฟอีกชนิดหนึ่งค่ะเป็นแมมลูกกอล์ฟตัวธรรมดาอันนี้ลูกกอล์ฟนี่จะมีหลายอย่างนะคะก็ลักษณะก็ขนหนามเขาก็จะต่างกันไปส่วนอันนี้เป็นหมวกสังฆราชผิวยับย่นหรือว่าฟุคุริวนะคะไม่ใช่เรียวนะคะอันนี้เป็นฟุคุริวค่ะหมวกสังฆราชตัวนี้ราคาสูงนิดนึงนะคะต่อไปเป็นแมมฮุยซิโลพอสลี่นะคะอันนี้ที่บ้านมีอยู่เหมือนกันแต่ว่าโตช้ามากเป็นไม้สายตะมุตะมิค่ะน่ารักดีน่ารักนะนกว่าส่วนอันนี้เป็นยิมโนมอนอีกแล้วค่ะยิมคาไลเซียมมอนนะคะนี่เป็นไม้พิการแต่ราคาสูงมากเลยก็สำหรับคนที่ชอบ
ยิมมอนเนาะอันนี้เป็นดิสโก้ลังนกค่ะราคาจะแพงกว่าตัวธรรมดาแล้วก็มีเซฟาเรียมด้วยนะคะเมื่อโตขึ้นไปน่ารักค่ะนี้เป็นเหมือนลังนกเห็นไหมคะแพงกว่าธรรมดาแล้วก็มีเซฟาเรียมอย่างที่นกบอกเมื่อกี้นะคะส่วนอันนี้เป็นแมมนกฮูกค่ะอันนี้ยังไม่แตกหัวนะคะก็สำหรับมือใหม่ก็เลี้ยงแบบนี้ไปก่อนก็ได้เพราะว่าราคาไม่สูงนะคะแมมนกฮูกต้องการแดดเยอะถ้าทั้งวันก็ 80% ค่ะส่วนอันนี้เป็นลูกชุบค่ะเป็นไม้อวบน้ำนะคะไม่ใช่แคคตัสนะเป็นไม้อวบน้ำนะคะน่ารักดีเหมือนกันอันนี้เข็มเงินค่ะก็ขนจะเหมือนเข็มนะคะสมชื่อเขานะคะกลมบล็อกเชียวนี้เป็นฟอร์มกอนะคะอันนี้ส่วนอันนี้เป็นแมมคอมเพรสซ่าโยกังนะคะไม่ใช่คลิปนะคะอันนี้เขาจะเป็นแบบนี้เองต้นเขานะคะก็มี2สีนะสีออกช็อกโกแลตกับสีเขียวอันนี้เป็นแมมมอนค่ะมอนสตรูทนะคะเป็นพิการผ่าเหล่านะคะเป็นแมมธรรมดาที่กลายพันธุ์มานะคะอันนี้ส่วนอันนี้เป็นยิม LB Hybrid นะคะยิมโน LB Hybrid ไม่ใช่ตัวแท้นะอันนี้ภูจะหนาค่ะบ้างก็จางห่างหน่อยนะคะก็ผสมระหว่างยิมโน LB 2178บวกกับยิมธรรมดาก็จะได้มาเป็นแบบนี้นะคะก็ยังไม่ใช่ตัวท็อปแต่ก็สวยหนามเดี่ยวด้วยนะคะก็ผสมระหว่างยิมโนธรรมดากับ LB ก็จะได้แบบนี้มีหนอแล้วด้วยนะคะนี้ส่วนอันนี้เป็นแมมโปลิโฟล่านะคะเป็นพวกตระกูลเดียวกันกับเม็ดพริกค่ะหนามสวยหนามออกแดงๆตรงปลายๆค่ะส่วนตัวนี้เป็นซันโคริบูเทียจิโรเซเนริสนะคะเรียกยากนิดนึงขนก็จะยาวๆค่ะลำต้นสีออกม่วงๆค่ะอันนี้ม่วงๆเข้มๆเขียวๆเข้มๆอันนี้เป็นหนามกระดาษค่ะทุกคนน่าจะรู้จักอยู่หลายๆคนน่าจะรู้จักค่ะหนามกระดาษนะก็แล้วแต่คนชอบนะคะส่วนอันนี้เป็นพญานาคราชแบบตั้งนะคะคือเป็นแบบตั้งคือไม่ย้อยลงมานะคะต้นเขาก็จะตั้งแล้วก็จะแตกกิ่งข้างบนเลยค่ะจะไม่ใช่ย้อยลงมาจะไม่ใช่ไม้แขวนนะคะอันนี้เป็นยิมโนคริสตาต้านะคะเป็นไม้พิการหายากแล้วก็ราคาก็จะสูงขึ้นมาก็สูงอะค่ะราคาจะสูงต้นนี้ก็เป็นยิมโนคริสนะคะแต่ว่าไม่ได้คริสมากไม่ได้คริสแบบออกยาวๆแบบเมื่อกี้นะคะฟอร์มก็เป็นฟอร์มแบบเล็กๆอะไรอย่างนี้เป็นลูกแฝดด้วยนะคะเป็นหัวแฝดกันด้วยส่วนอันนี้เป็นยิมโนด่างนะคะด่างสวยด้วยคือด่างสม่ำเสมอแล้วก็กระจายนะคะ2,000เห็นราคาไหมคะคาไลเซียมมิฮานโนวิชิไอลูกผสมด่างนะคะแต่ว่าในวงการเขาก็จะมีชื่อเรียกของเขาอย่างหนึ่งเหมือนกัน
อันนี้เป็นไลท็อปค่ะหรือว่ารีท็อปก็ได้อ่านแบบฝรั่งก็รีท็อปนะคะบ้านเราก็เรียกไลท็อปง่ายๆนะคะก็น่ารักดีแต่ไม่ใช่สายเราส่วนอันนี้เดี๋ยวนะคะอันนี้เป็น Astro Star Chef ค่ะ Star Chef นะคะแต่ก็ไม่ได้สตาร์มากนะอันนี้นะก็เบาๆนิดนึงค่ะส่วนอันนี้เป็น Astro Nudum นะคะนูคือไม่มีลายค่ะ Nudum ไม่มีลายเป็นตัวธรรมดาส่วนอันนี้ Astro Nudum Lenso มีตุ่มหนามเรียงชิดกันติดกันนะคะอันนี้น่ารักนกชอบเป็นการส่วนตัวหายากที่จะมีหน่อแบบนี้นะคะชื่อเลนโซนี่คือมาจากญี่ปุ่นนะคะเพราะว่าผสมขึ้นจากชาวญี่ปุ่นนะก็เลยชื่อออกสไตล์ญี่ปุ่นนะคะนูดัมเลนโซนะคะอันนี้ส่วนอันนี้เป็น Astro Super Kabuto ค่ะลายสีขาวหนากว่าปกตินะคะซูเปอร์คาบุโตะ V ตอนเล็กๆน่าจะสวยน่าดูนะคะโตมาก็สวยอีกแบบนึงแต่นกชอบแบบเล็กๆมากกว่าส่วนอันนี้เป็นแมมปุยหิมะหรือว่าอิรุซามุค่ะอิรุซามุแมมปุยหิมะนะคะชื่อก็ออกญี่ปุ่นอีกแล้วอันนี้เป็นฮามาโตแคคตัสดอกเหลืองดอกใหญ่ค่ะสวยอันเนี้ยคือไม้ราคาไม่แพงจับต้องได้ดอกสวยค่ะแต่ยืดเร็วนะคะเพราะว่าเขาก็จะโตเร็วเหมือนกันส่วนอันนี้เป็นสลักไดด่างค่ะเป็นยูโฟเบียมียางขาวๆค่ะโตได้นะคะสูงท่วมหัวเลยอันนี้ที่บ้านเลี้ยงมา20ปียังได้แค่60เซนเองค่ะก็น่ารักดีนะคะแต่เห็นมีหลายๆบ้านเหมือนกันอันนี้เป็นแมมนิโวซ่าค่ะหรือว่าหนามเข็มทองโอ้หนามจะโหดมากอันนี้เจ็บอย่ามือไปโดนนะคะส่วนอันนี้ LB 2178 Hybrid ค่ะเดี๋ยวมาเทียบกับตัวแท้ให้ดูนะคะคือจำนวนภูเนี่ยได้นะคะแล้วก็หนามก็คล้ายแต่ว่าบ้างที่เขาเรียกว่าก้างปลาเนี่ยคือยังไม่ถี่พอมันจะต้องถี่กว่านี้นะคะถึงจะเป็น LB ของแท้ตัวจริงนะคะดูจากรอยบ้างก้างปลาได้นี่คือยังห่างอยู่นะคะเมื่อเราเอามาเทียบกันนะคะอันนี้เป็นตัวลูกผสมนะคะจะเห็นได้ชัดว่าภูเขาจะใหญ่ห่างด้วยส่วนซ้ายมือเป็น LB แท้นะคะภูก็จะคมนะคะแล้วก็บางก้างปลาก็จะถี่สวยนะคะอันนี้คือข้อแตกต่างนี่ก็ลูกผสมนะคะแต่สวยคือเป็นฟอร์มที่สวยก็ขายได้มีราคาค่ะส่วนอันนี้เป็นนิ้วนาคนะคะแมมอีลองกัตตานะอันนี้อีลองกัตตานะคะแมมนิ้วนาคแล้วแต่ใครจะจำเนาะชื่อไทยชื่อฝรั่งส่วนอันนี้เป็นแมมลูกแมวค่ะหรือว่าแมมกรูโซเวียนาอันนี้นกชอบเป็นการส่วนตัวเพราะว่าดอกสีชมพูใหญ่มากส่วนอันนี้เป็นซ้ายมือเป็นเรนโบว์แคคตัสหรือว่าสายลุ้งนะคะส่วนขวามือเป็นเอสโพทัวนะคะก็เป็นไม้ลักษณะเดียวกันคือเป็นทรงกระบอกนะคะส่วนอันนี้เป็นเมโลแคคตัสนะคะจะมีเซฟาเลียมเมื่อโตขึ้นดอกก็จะอยู่บนเซฟาเลียมค่ะส่วนอันนี้เป็นแมมดูไวหรือว่าดูไวอายหนามตะขอค่ะนกเคยรีวิวชื่อไปแล้วนะแล้วก็ถิ่นกำเนิดด้วยส่วนตัวนี้เป็น
บรอดเฟเรียลิลิพูเชียนาค่ะตัวนี้อันนี้เป็นช็อกโกแลตค่ะก็เป็นไม้ที่แปลกแล้วก็หายากนะคะราคาก็จะสูงนิดนึงแต่นกก็ยังเฉยๆอยู่ก็น่ารักดีค่ะเป็นสีช็อกโกแลตก็ครบแล้วค่ะทั้ง50สายพันธุ์นะคะอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้นกด้วยนะคะสวัสดีค่ะ